เอาต่อซิตะเกีย ถึงไหนแล้ว ถึงผู้ชายจะพาไปไหน ผู้ชายก็พาไปตัวสนุกผู้ชายก็บอกว่าได้กระเทยมาใหม่คนนึงวันนี้เดี๋ยวกูจะแทงหลุมที่7ฉันก็หลุมที่7หลุมอะไรวะตัวสนุกมันมี6หลุมอะเนาะหลุมที่คือหลุมกูไอ้สิหนานี่ความกลัวเนาะว่าผู้ชายตัวนี้กระเทยตัวนี้น้อยจะโดนแทงอ่ะไม่เอาแล้วเอาไงดีวะก็วนก็วายอะห่วงเพื่อนก็ห่วงเนี้ยพอดีไอ้ยุ้ยอะคนชื่อยุ้ยนะมาส่งให้คนหนึ่งเลยสนุกพี่ไปส่งหนูหน่อยได้ไหม